และแล้ววันนี้กิจกรรมใหม่ก็ได้อัปเดตเข้าหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะมีกิจกรรมอะไรบ้างตู้รีเทิร์นควรเอาอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้ทางตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆพร้อมกับตู้รีเทิร์นที่เป็นตู้ใหม่เนี่ยมาด้วยซึ่งในตู้รีเทิร์นในรอบนี้จะมีในส่วนของตัวซีซ่านะครับแล้วก็ซาเกอุใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวของหงไฟนะครับและก็จะมีตัวของตัวใหม่นะครับที่เป็นสายคอนซึ่งตัวพวกนี้เราควรจะเอาตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเลยนะสำหรับในส่วนของตัวใหม่นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมควรจะเอาไหมเราควรจะกลับไปปั้นดีหรือเปล่าผมบอกเลยว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวธาตุมืดนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นทีมมืดจริงๆอ่ะสำหรับตัวมังกรอันวารีเนี่ยตัวเนี้ยมันเหมาะกับธาตุมืดมากกว่าเซิร์ฟเวอร์นอกมีคนเล่นบ้างนะครับและมันก็เป็นส่วนน้อยจริงๆที่เขานั้นจะเอาไปเล่นแบบเป็นธาตุมืด ในตัวที่เขาจะเล่นกันเนี่ยอย่างพวกตัวของอาร์ทิมิสที่เป็นธาตุมืดเนี่ยเขาก็จะเล่นคู่กับมังกรพวกตัวอันวารีอย่างเงี้ยได้นะผมเห็นอยู่มีคนเล่นมีคนเอาลง PVP ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมเล่นธาตุมืดแล้วอยากแบบปั้นจังๆเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเล่นน้องได้แต่ณที่นี้ผมก็ยังไม่อยากจะแนะนำให้สุ่มอะไรเลยนะครับเพราะว่าในตู้ต่อไปที่มันเป็นตู้ลิมิเต็ดเนี่ย มันก็ใกล้ที่จะได้เปิดเผยแล้วว่าตู้ต่อไปจะเป็นตัวอะไร ดังนั้นเรายังไม่ต้องรีบสุ่ม เดี๋ยวเรารอดูไปก่อนว่าตู้ลิมิเต็ดที่มันสปอยออกมาตอนใกล้จะหมดตู้ตัวทารอสเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรต่อไปอาจจะเป็นตัวมิมีเราเก็บไว้รอมิมีซะดีกว่านะครับเพราะว่าตัวละครแบบเลือกทั้งทีอ่ะมันต้องเอาให้เก่งไปเลยนั่นเองเนาะดังนั้นในตู้รีเทิร์นเนี่ยถ้ามองโดยรวมความเก่งใช้งานได้หลากหลายอ่ะ มันจะมีตัวอะไรบ้างโหงไฟถ้าคุณไม่ได้เล่นทีมไฟนะครับคุณไม่จำเป็นต้องปั้นเลยและในส่วนของผู้เล่นช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราปั้นดีไหมคือถ้าเราเล่นมังกรไฟปั้นไปเลยเพราะมันเป็นตัวดาเมจแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นมังกรไฟลองหาตัวอื่นที่มันตรงกับมังกรของเราสำหรับสายตัวดาเมจนะและในส่วนของธาตุมืดของตัวหงไฟเองเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นกับตัวพวกอาร์ทิมิสอะไรในอนาคตได้นะครับ คือแบบตัวอาร์ทิมิสเป็นนักยิงหงไฟก็เป็นตัวนักเวทที่ดาเมจรุนแรงเหมือนกันนั่นเองเนาะดังนั้นสุ่มได้นะแต่ว่าถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยมันจะไม่คุ้มตรงที่ว่ามันต้องเล่นมังกรไฟช่วงต้นสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าไปเล่นมังกรมืดเล่นไม่ได้นะครับมังกรมืดไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ช่วงเริ่มต้นนั่นเองคุณผู้ชมและทีมมืดเนี่ยจะต้องมีตัวละครอวยๆให้เยอะๆนะครับดังนั้น มันเลยไม่เหมาะกับทีมมืดแน่ๆ แต่ถ้าคุณเล่นไฟคุณปันได้นะสำหรับตัวหงไฟเด้อต่อมานะครับก็จะเป็นตัวสเกอุสนะสำหรับตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครสุดแกร่งเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วมีตู้เข้าใหม่ๆแล้วยังปั้นตัวไม่เยอะผมไม่แนะนำนะครับที่จะให้ปั้นตัวสเกอุสแต่สำหรับทีมที่สมบูรณ์แล้วนะครับขาดนักฆ่าดีๆเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะปั้นตัวสเกอุสมาเล่นทีมไฟได้มาเล่นทีมน้ำได้นั่นเองคุณผู้ชม ตัวมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่นักฆ่าตู้ต่อไปก็จะเป็นพวกตัวลินอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็คิดกันให้ดีๆก่อนที่จะสุ่มละกันนะคุณผู้ชมและตัวต่อมานะครับในตัวของซีซ่าสำหรับตัวละครนี้ในตู้นี้นะครับ4ตัวนี้ผมยกให้ซีซ่าเนี่ยเป็นอันดับที่1ที่มีความสำคัญแบบมากๆคือตัวละครมันนะครับสามารถเอาไปเล่นได้ในส่วนของมังกรแสงและก็มังกรมืด ในเลดมังกรแสงและมังกรมืดเนี่ยจะมีทีมที่สมบูรณ์และดีนะครับถ้าเรามีตัวซีซ่ามันก็สามารถที่จะเอาไปเล่นกับมังกรแสงมังกรมืดเนี่ยช่วยเติมเต็มให้ทีมได้ดีที่สุดนะครับตัวละครมันไม่จำเป็นอะไรเลยแค่มันไปยืนโดดๆเนี่ยมันก็แข็งแล้วนะครับมันก็ถึกแล้วดังนั้นมันเป็นตัวที่ดีแน่ๆถ้าคุณเล่นทีมแสงทีมมืด หรือจะเล่นทีมอื่นๆเราไม่ต้องรับบัฟมังกรเนี่ยมันก็สามารถเอาไปเล่นได้ในการกลางบาเรียเพื่อป้องกันดาเมจกายภาพดังนั้นในตู้รีเทิร์นรอบนี้มีตัวเดียวที่ผมให้ภาษีสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยแล้วมองว่ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะที่สุดนั้นคือตัวของ
ซีซ่านั่นเองคุณผู้ชมและในส่วนต่อมานะครับกิจกรรมที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นปฏิบัติการล่างูยักษ์เป็นในส่วนของอาวุธเนี่ยที่เป็นอาวุธชิ้นใหม่นะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้เราจะสุ่มดีไหมสุ่มดีแน่นอนอย่างน้อยๆเราเอามาปลดเอาค่าสแต็กในตัวตาช่างได้สำหรับไอตาช่างอนุบิสเนี่ยถ้าเราจะใส่แล้วเอาลงไปเล่นจริงๆคุณผู้ชมเล่นทีมกระดูกไหมถ้าคุณผู้ชมเล่นทีมกระดูกคุณผู้ชมก็เอาตัวตาช่างอนุบิสเนี่ยไปเล่นกับทีมกระดูกได้อย่างเดียวเลยเพราะว่าสกิลนั้นมันเป็นเฉพาะทางจริงๆก็คือมังกรกระดูกนะครับเราสามารถที่จะเอาตัวอาวุธเนี่ยไปใส่ให้กับตัวมังกรได้แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นเราแค่เก็บให้ครบนะครับเพื่อปลดล็อกพาสซีฟเนี่ยที่เราจะได้รับของอาวุธชิ้นใหม่ๆนั่นเองเนาะอย่างเช่นในส่วนของตาช่างเนี่ยเรามาปลดให้ครบถึงเราจะไม่ได้ใช้เราก็ต้องปลดนะเพราะว่ามันจะได้รับในส่วนของตัวพวกในส่วนของพลังปัญญาคล่องแคล่วรอบด้านอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ค่าสแต็กในตัวเราแน่นขึ้นแล้วก็เอาไปใช้กับทีมหลักของเราได้นั่นเองเนาะถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้สกิลเบื้องต้นของมันก็ตามเพราะว่าสกิลเบื้องต้นเนี่ยเห็นไหมว่ามันอวยไปทางด้านทีมกระดูกเราโดยเฉพาะดังนั้นนะครับเอาไปเล่นกับมังกรอื่นเนี่ยมันอาจจะแสดงประสิทธิภาพไม่ได้ไม่ได้อะเพราะว่ามันไม่มีแบบตัวเขาเรียกว่ามอนเตอร์กับสำหรับทีมนั้นๆนะคุณผู้ชมดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันและก็ในส่วนต่อมานะครับที่มีเข้ามาใหม่เลยและเป็นคงดีเนี่ยก็จะเป็นค้นหาสมบัติสำหรับในตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นกิจกรรมที่คุ้มค่าคือถ้าเราจะทงทุนจริงๆอ่ะมันก็คุ้มนะเว้ยสำหรับส่วนตัวผมในการมองนะเพราะว่าในการเล่นคุณผู้ชมเคยดูคลิปผมไปแล้วใช่ปะผมอะแนะนำว่ามีดาวแบบนี้เก็บดาวก่อนดีไหมไม่เก็บนะครับเราเน้นระยะทางถ้าคุณผู้ชมทำระยะทางเนี่ยคุณผู้ชมกดไปปุ๊บมันก็จะได้ไปข้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมแต่ถ้าคุณมามัวเก็บของตามแบบเนี้ยมันเสียในส่วนของตัวที่ขุดอะค่อนข้างเยอะแล้วก็เปลืองนะครับไปได้ไม่ไกลทีนี้มันก็จะไปไม่ถึงในส่วนของพวกตัวสลามทองนะครับที่มีแจกเนี่ยอยู่ที่1,000เท่าไหร่50นะครับได้สลัมทอง2ตัวเลยทีเดียวเนาะถ้าคุณผู้ชมไม่อยากเสียเยอะขุดไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับอย่าไปแวะเก็บของนั่นเองสำหรับกิจกรรมนี้ง่ายๆเข้าใจแบบนี้ไว้เลยนะคุณผู้ชมเราจะซื้อนะครับในส่วนของตัวแพ็คเนี่ยถ้าจะไปแค่สลามอะไปแค่แพ็ค800ทุกวันนะครับในช่วงระยะเวลากิจกรรมแค่นี้เลยไม่ต้องซื้อแบบอื่นผมเล่นแบบนี้ทุกรอบจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาทุกรอบเนี่ยมันได้เกิน1,050ทุกรอบนั่นเองคุณผู้ชมคือผมอยากทำให้ดูอีกว่าแต่ว่าผมเดินใช้ไปหมดละวันแรกอะผม800เพชรนะครับได้มา170คือแบบคุ้มมากนะฮะก็ถือว่ามาได้ไกลนั่นเองเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันอ่ะสำหรับกิจกรรมเนี่ยที่มันมีใหม่นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยผมมองว่ามีกิจสมบัตินี่แหละที่จะเตะตาผมที่สุดนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็เป็นพวกสมบัติใหม่เอามาเก็บเพิ่มค่าพลังได้นั่นเองเนาะดังนั้นคลิปนี้นะครับก็คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ